ว่าก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของฝนฟ้ากันหน่อยนะฮะก็เป็นไปตามคำพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่บอกว่าช่วงนี้ประเทศไทยทั้งประเทศทั่วทุกภาคจะมีฝนตกหนักนะฮะโดยเฉพาะอ่าวไทยกับอันดามันนั้นมีคลื่นลมค่อนข้างแรงวันนี้มีคลิปหนึ่งลมมาแบบแรงมากครับบ้านที่อยู่ริมทะเลฮะหลังคาเปิดหมดเลยเอาไปชมคลิปก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะที่ไม่อยากตายเลยมันจะตายทำไมล่ะลูกเฮ้ยดูว่านั่นสิพาดเอาเมื่อกี้บิวไปเลยโอ้ my god แม่มีอุทานโอ้ my god ด้วยนะคนในคลิปคือแบบดูลมมาสิฮะดูคลื่นสิครับไม่แต่ว่าคนที่ไม่เคยเจอลมแรงๆแบบนี้ปะทะอ่ะจะไม่รู้ว่ามันน่ากลัวจริงใช่บางทีหลังคาบ้านก็ไม่ได้แบบยึดเอาไว้ดีนะเนี่ยครับปิวแบบนี้แหละครับนะฮะชาวบ้านแล้วก็เด็กผู้ถ่ายคลิปพากันร้องด้วยความตกใจแหละครับเพราะว่าลมมันแรงจริงๆนะทำเอาหลังคาบ้านปลิวไปตามแรงลมอย่างเนี้ยไอ้ตรงนี้คือบริเวณห้องครัวนะดูสิมันก็เปิดโล่งหมดเลยนะครับบ้านที่เกิดเหตุคือบ้านของนางรุไซนีตาหมาดอายุ78ปีครับในพื้นที่หมู่2ตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองสตูลก็บอกว่าขณะที่กำลังนั่งแกว่งเป้ล้านอยู่ในบ้านนะครับเป็นช่วงที่ฝนตกนะแล้วก็มีลมพายุพัดมานะเข้าที่ฝั่งนะครับขอบเอาหลังคาห้องครัวปลิวหลุดไปแบบนี้ครับระหว่างนั้นลูกสาวของเธอก็เรียกให้วิ่งออกมาจากบ้านนะครับด้านลูกสาวเจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยตั้งแต่อยู่มาตกใจมากหลังคาบ้านเกือบทั้งหลังไปแบบนี้ครับบ้านเนี่ยนะเขาอยู่กันมาเป็นบ้านไม้ทรงโบราณอายุก็60ปีนะเป็นบ้านโบราณหลังเดียวที่อยู่ในพื้นที่นี้น่าเสียดายเหมือนกันนะหลังเกิดเหตุครับนายอำเภอเมืองสตูลก็สั่งให้เข้าไปตรวจสอบพบว่ามีบ้านเสียหายไป35หลังคาเรือนครับเรือประมงพื้นบ้านล่มไป4ลำแล้วก็ต้องเร่งให้ความช่วยเหลือตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ปกติแล้วนะครับก็ฝากพี่น้องที่อยู่ในริมทะเลนะฮะเดินเรือต้องระวังในช่วงนี้ด้วยนะครับ